สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดความท้าทายเลยนะครับสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นหลายๆคนคือการใช้ดวงจันทร์สะท้อนคลื่นวิทยุหรือที่เรียกกันว่า EME หรือ Earth Moon Earth เพื่อติดต่อสื่อสารข้ามทวีปกันเลยทีเดียวใช่ค่ะก็คือเหมือนเรายืมดวงจันทร์มาเป็นสถานีทวนสัญญาณแบบแพสซีฟที่ใหญ่ที่สุดที่เรามีเลยนะคะครับจากข้อมูลที่เราดูกันมานี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยต้องใช้ความรู้ทางวิศวกรรมเยอะมากถูกต้องเลยค่ะวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้แล้วค่ะว่าอุปสรรคหลักๆมันคืออะไรแล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างถึงจะทำเรื่องน่าทึ่งแบบนี้ได้น่าสนใจมากครับงั้นเริ่มกันที่ความท้าทายที่แบบว่าใหญ่ที่สุดก่อนเลยอะไรที่ทำให้ EME มันยากขนาดนั้นครับหลักๆเลยนะคะคือเรื่องระยะทางค่ะโลกกับดวงจันทร์นี่ไกลกันมากครับไกลมากจริงใช่ค่ะพอสัญญาณมันต้องเดินทางไปกลับเนี่ยมันก็เลยอ่อนลงไปมหาศาลเลยที่เขาเรียกก็ path loss นะคะ ๆ path loss ค่ะอย่างในย่านความถี่2เมตรหรือ VHF เนี่ยการสูญเสียตรงนี้อาจจะสูงถึงเอ่อประมาณ252เดซิเบลหรือ dB เลยนะคะโห252เดซิเบลแค่ฟังตัวเลขก็รู้สึกแล้วว่าสัญญาณมันต้องเบามากๆเลยนะครับเนี่ยแล้วนอกจากระยะทางที่ทำให้สัญญาณอ่อนสุดๆไปแล้วเนี่ยตอนคลื่นเดินทางไปกลับมันเจออุปสรรคธรรมชาติอะไรอีกบ้างครับ มีอีกหลายอย่างเลยค่ะอย่างแรกที่เจอเลยก็คือการหมุนของ polarized หรือ Faraday rotation ค่ะ Faraday rotation ค่ะคือพอคลื่นวิทยุวิ่งผ่านชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ซึ่งมีสนามแม่เหล็กโลกอยู่เนี่ยมันจะถูกเหมือนถูกบิดกระนาบการสั่นของคลื่นไปอ๋อครับทีนี้ถ้ามุมที่มันบิดไปเนี่ยมันไม่ตรงกับสายอากาศที่เราใช้รับสัญญาณก็จะหายไปเยอะเลยค่ะอาจจะหายไปเกือบหมดเลยก็ได้เหมือนเวลาเราใส่แว่นกันแดด polarize ผิดมุมมองจอ LCD แล้วมันมืดไปเลยแบบนั้นหรือเปล่าครับประมาณนั้นเลยค่ะใช่ค่ะแล้วเราแก้ปัญหานี้ยังไงครับก็ต้องใช้สายอากาศที่ปรับมุม polarize ได้หรือไม่ก็เป็นแบบที่รับได้2ระนาบพร้อมกันที่เรียกว่า dual polarity นะคะอ๋อครับครับเข้าใจแล้วครับแล้วมีอะไรอีกไหมครับที่ทำให้สัญญาณมันเอ่อไม่นิ่ง มีค่ะอีกอย่างคือการจางหายเนื่องจากการใส่หรือ libation fading libation fading ค่ะคือพื้นผิวดวงจันทร์จริงๆมันไม่ได้เรียบนะคะมันขรุขระแล้วตัวดวงจันทร์เองก็มีการสายนิดๆเมื่อเทียบกับโลกพอมันเป็นแบบนั้นสัญญาณที่สะท้อนกลับมามันก็เลยมาจากหลายทิศทางแล้วก็หักล้างกันเองบ้างเสริมกันบ้างทำให้ความแรงของสัญญาณมันวูบวาบเปลี่ยนแปลงเร็วมากค่ะเหมือนสัญญาณผีเข้าผีออกเลยนะครับเนี่ยแล้วจะรับมือกับมันยังไงครับสัญญาณแบบนี้นี่แหละค่ะคือจุดที่โหมดดิจิตอลเข้ามาช่วยอ๋อพวก JT65 อะไรพวกนั้นเหรอครับใช่ค่ะ JT65 หรือ Q65 ที่อยู่ในชุดซอฟต์แวร์ WSJTX โหมดพวกนี้ถูกออกแบบมาให้รับสัญญาณที่อ่อนมากๆได้ คือมันจะฟังแบบอดทนมากๆค่ะ ฟังแบบอดทนใช่ค่ะ คือมันจะรวบรวมชิ้นส่วนสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่รับได้ในช่วงเวลาที่นานพอสมควร แล้วก็เอามาประมวลผลถอดรหัสออกมา ถึงแม้ว่าสัญญาณมันจะเบาจนแทบจมไปกับสัญญาณรบกวนเลยก็ตาม สุดยอดเลยครับแสดงว่าไม่ใช่แค่สัญญาณอ่อนแต่ยังไม่เสถียรด้วยแล้วเรื่องความถี่ล่ะครับมีปัญหาด้วยไหมครับมีแน่นอนค่ะ คือเรื่อง Doppler shift หรือการเลื่อนความถี่อ๋อเหมือนเสียงรถพยาบาลใช่เลยค่ะหลักการเดียวกันเพราะว่าทั้งสถานีส่งสถานีรับแล้วก็ดวงจันทร์เองเนี่ยต่างก็เคลื่อนที่สัมพันธ์กันตลอดเวลาครับมันก็เลยทำให้ความถี่ของสัญญาณที่รับได้เนี่ยมันเพี้ยนไปจากความถี่เดิมที่ส่งออกมาแล้วต้องทำยังไงครับก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์ช่วยคำนวณค่ะแล้วก็ปรับแก้ความถี่ให้ตรงกันแบบเรียลไทม์เลยไม่งั้นก็คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะความถี่ไม่ตรงกันโหต้องแม่นยำมากเลยนะครับเนี่ยทั้งตำแหน่งทั้งเวลาทั้งความถี่แล้วก็มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องคือสัญญาณรบกวนใช่ไหมครับถูกต้องค่ะอันนี้ก็เป็นศัตรูตัวฉกาจเลยเพราะสัญญาณ EME มันอ่อนมากอยู่แล้วอ่ะมันต้องพยายามแข่งกับสัญญาณรบกวนต่างๆ ครับมาจากไหนบ้างครับสัญญาณรบกวนพวกนี้ก็มีทั้งจากอวกาศเองเลยค่ะ อย่าง Galactic Noise หรือเสียงรบกวนจากกาแล็กซีแล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือจากดวงอาทิตย์ของเราเอง ดวงอาทิตย์นี่ตัวร้ายเลยใช่ค่ะ ถ้ารับส่งตอนที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้ๆกับแนวของดวงอาทิตย์นี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ สัญญาณรบกวนจะแรงมาก แล้วก็มีสัญญาณรบกวนที่มนุษย์สร้างขึ้นอีกนะคะ ฟังดูแล้วอุปสรรคมันเยอะจริงๆครับ
การจะทำ EME ให้สำเร็จได้เนี่ยต้องออกแบบระบบมาอย่างดีเลย แล้วทางวิศวกรรมเราต้องเน้นตรงไหนเป็นพิเศษครับ อย่างแรกสุดเลยนะคะ เพื่อชดเชยพาร์ทลอสที่มันมหาศาลขนาดนั้นเนี่ยเราต้องมีสายอากาศอัตราขยายสูงหรือ High Gain Antenna ค่ะอันนี้จำเป็นมากๆ ครับ เป็นแบบไหนครับ อ๋อ ก็อาจจะเป็นสายอากาศแบบยากิที่ยาวมากๆ หลายๆ ต้นเอามาต่อขนานกัน เป็นแผงใหญ่ๆ หรือที่เรียกว่าอาเรนะคะ อ๋อ ที่เห็นเป็นแผงๆ ใหญ่ ใช่ค่ะ หรือถ้าเป็นย่านความถี่สูงขึ้นไป เช่นย่าน 23 เซนติเมตร อาจจะใช้เป็นจานพาราโบลาหรือจานดาวเทียมขนาดใหญ่แทน ซึ่งอาจจะจัดการง่ายกว่าในบางกรณีค่ะ ๆ แล้วก็ต้องมีระบบหันจานตามดวงจันทร์ด้วยใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ ต้องมีระบบจานหมุนตามดาวหรือ HL tracking ที่แม่นยำมากๆ เพราะดวงจันทร์ก็เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ปกติเวลาเราพูดถึงการสื่อสารไกลๆ คนมักจะคิดว่าต้องใช้กำลังส่งสูงๆ ไว้ก่อน แต่สำหรับ EME นี่จริงไหมครับ อันนี้เป็นความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดหน่อยค่ะ จริงๆ แล้วสำหรับการรับสัญญาณที่มันอ่อนมากๆ แบบ EME เนี่ย ความไวของภารับสำคัญกว่ากำลังส่งสูงๆ อีกนะคะ อ๋อ ความไวภารับ ใช่ค่ะ เขาจะมีค่าที่เรียกว่า GT ratio ซึ่งเหมือนเป็นคะแนนความไวหูของสถานีเรา G คืออัตราขยายของสายอากาศ T คืออุณหภูมิสัญญาณรบกวนของระบบ ยิ่ง G สูง T ต่ำคะแนนนี้ก็จะยิ่งดีแปลว่าสถานีเราหูไวมากค่ะ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าต้องเน้นที่การมีหูดีมากกว่าตะโกนดัง ซึ่งหัวใจของหูดีก็คือเครื่องขยายสัญญาณรบกวนต่ำหรือ LNA ใช่ไหมครับ ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ต้องใช้ LNA ที่มี noise figure หรือค่าที่บอกว่าตัวมันเองสร้างเสียงรบกวนเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยต่ำมากๆค่ะ ครับ และจุดที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือต้องติดตั้ง LNA ให้ชิดกับจุดป้อนสัญญาณของสายอากาศมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำไมล่ะครับ เพื่อลดการสูญเสียสัญญาณในสายนำสัญญาณก่อนที่จะเข้า LNA ค่ะ เพราะถ้าสัญญาณมันสูญเสียไปในสายก่อนที่จะถูกขยาย พอขยายไปมันก็จะขยายทั้งสัญญาณและสัญญาณรบกวนที่เกิดในสายไปด้วยทำให้ประสิทธิภาพการรับไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ อ๋อ ครับ ชัดเจนเลยครับ แล้วก็แน่นอนต้องอาศัยพวกโหมดดิจิตอลที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ กับการคำนวณตำแหน่งเวลาที่แม่นยำมาก ใช่ค่ะ ต้องใช้ซอฟต์แวร์ช่วยติดตามตำแหน่งดวงจันทร์คำนวณ azimuth elevation คำนวณการชดเชย Doppler shift แล้วก็ต้องรู้ช่วงเวลาที่ทั้งสองสถานีมองเห็นดวงจันทร์พร้อมกันด้วย ที่เรียกว่า moon window นะคะ ๆ ครับผม สำหรับนักวิทยุสมัครเล่นในไทย มีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมจากข้อมูลที่เรามีบ้างไหมครับ จากข้อมูลนะคะก็อาจจะแนะนำว่าเนื่องจากข้อจำกัดเรื่องกำลังส่งตามกฎหมาย และก็ต้นทุนของเครื่องส่งกำลังสูงๆด้วย การลงทุนเน้นไปที่ระบบสายอากาศที่ดีมากๆ แล้วก็ภารับที่ไวสุดๆ หรือก็คือการเพิ่มค่า GT เนี่ยอาจจะคุ้มค่ากว่าการไปทุ่มเงินกับเครื่องส่งวัดสูงๆค่ะ ครับ คือเน้นหูดีก่อน ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะมีงบจำกัด หรืออยากลองแบบสถานีเล็กๆ หรือ QRP EME เนี่ยอาจจะเริ่มจากการลองนัดหมายกับสถานีใหญ่ๆ ที่เขาเรียกว่า Big Guns ที่มีระบบใหญ่มากๆ แล้วก็ลองฝึกรับสัญญาณดูก่อนค่ะ อ๋อ เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ ค่ะ ส่วนย่านความถี่ก็น่าสนใจนะคะ ย่าน 23 เซนติเมตรเนี่ย ถึงแม้พาร์ทลอสจะสูงกว่าย่าน 2 เมตร แต่ข้อดีคือเราสามารถใช้จานพาราโบลาขนาดที่ไม่ใหญ่มากนัก แต่ให้เกณฑ์หรืออัตราขยายได้สูง อาจจะจัดการเรื่องโครงสร้างติดตั้งได้ง่ายกว่าการทำอะเรย์ยากิใหญ่ๆ ในย่าน 2 เมตรค่ะ ครับ น่าสนใจครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องความปลอดภัยของโครงสร้างเสาอากาศ แล้วก็กฎระเบียบของกสทชด้วยนะครับ ใช่เลยค่ะสำคัญมาก สรุปแล้วนะครับ EME นี่คือการผสมผสานที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ทั้งเรื่องสายอากาศประสิทธิภาพสูง ภารับที่ต้องไวมากๆ โหมดดิจิทัลที่ฉลาด แล้วก็ระบบติดตามควบคุมที่ต้องแม่นยำ ทุกอย่างต้องทำงานประสานกันอย่างดีเยี่ยมเลย ถูกต้องค่ะ มันเป็นบทพิสูจน์ทั้งความรู้ความพยายาม แล้วก็ความอดทนของนักวิทยุสมัครเล่นจริงๆค่ะ ครับผม วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่อง EME กันไปเยอะเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ยินดีค่ะ ก่อนจะจากกันผมขอทิ้งท้ายให้ไปคิดกันเล่นๆนะครับ ในเมื่อทุกวันนี้เราสามารถใช้ดวงจันทร์ซึ่งเป็นวัตถุตามธรรมชาติ มาเป็นเหมือนกระจกสะท้อนสัญญาณวิทยุได้แล้ว ลองจินตนาการดูสิครับว่าในอนาคตข้างหน้าหรืออาจจะไกลกว่านั้น วัตถุท้องฟ้าอื่นๆ ในระบบสุริยะ หรือแม้แต่ไกลออกไป มันอาจจะกลายเป็นจุดพักสัญญาณ หรือสถานีทวนสัญญาณรูปแบบใหม่ๆสำหรับการสื่อสารที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงในวันนี้ก็เป็นได้นะครับ